จับเวลา กว่าเขาจะออกมาก็ประมาณเนี่ยฮะ3-4 วิมันทันอยู่แล้วถ้าไม่หมูปัดเบอร์ปัดวานะอะไรอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันหยุดที่1 ออนนะครับหยุดเนี่ยครับพอ1 ออนปุ๊บได้เวลาเท่าไหร่ก็ช่างนะครับหยุด26 วิครับ ค่าสังกรรัดไก่